เก็บตกภาพรถเมย์คนึงนิดรักชื่นมื่นควงแฟนหนุ่มเข้างานวิวาห์เก็บตกภาพรถเมย์คนึงนิดรักชื่นมื่นควงแฟนหนุ่มเข้างานวิวาห์เก็บตกภาพรถเมย์คนึงนิดเก็บตกภาพงานวิวาห์หวานและพิธียกน้ำชาในวันเสาร์ที่28พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับคู่รักชื่นมื่นรถเมย์คนึงนิดจากสมิทธานนท์และหนุ่มนอกวงการสุเมธที่ก่อนหน้านี้เคยสวมแหวนขอฝ่ายหญิงแต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารถเมย์คนึงนิดจัดปาร์ตี้สละโสดกับแก๊งเพื่อนนับถอยหลังไม่ถึงอาทิตย์ท่านแน่รถเมย์คนึงนิดเปิดตัวหนุ่มข้างกายเพื่อนดาราแห่แซวตัดชุดรอสำหรับฤกษ์ดีวันที่28พฤศจิกายน63แม้จะเป็นงานเลี้ยงภายในแต่ความอบอุ่นก็ยังฟุ้งไปด้วยความรักของทั้งสองครอบครัวกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่จะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันในวันที่ต้องมีครอบครัวเป็นของตัวเองท่ามกลางบรรยากาศที่มีเพื่อนพ้องคนสนิทที่ร่วมงานแสดงความยินดีงานนี้รถเมย์ปลื้มปริ่มใจถึงขนาดโพสต์ไอจีขอบคุณพ่อและแม่ที่ดูแลลูกมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยแคปชั่นขอบคุณหม่าเม้าที่ดูแลหนูอย่างดีตลอดเวลาที่ผ่านมาวันนี้หนูแค่เปลี่ยนที่อยู่แต่ก็ยังคงแวะเวียนไปหาไปเที่ยวด้วยกันและก็ยังไปถ่ายรายการด้วยกันอยู่เหมือนเดิมนะคะรักหม่าเม้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซูมทันตีบัสรักป้านะคะหนูยังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ได้ไปไหนไกลไม่เหงาไม่ร้องไห้นะ